เคยมีใครสงสัยบ้างไหมครับว่าในจักรวาลที่มันกว้างใหญ่ไพศาลสักขนาดนี้เนี่ยเราอยู่กันแค่ลำพังจริงๆเหรอวันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งของมนุษยชาติกันครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่ที่สุดเลยคำถามที่แบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยก็ว่าได้ลองดูตัวเลขนี่สิครับ100,000 ล้านแล้วนี่คือจำนวนดาวเคราะห์โดยประมาณแค่ในกาแล็กซีของเราที่เดียวนะครับโหพอเห็นตัวเลขมหาศาลขนาดนี้แล้วเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เขาเลยเชื่อกันว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยล่ะครับที่จะมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอยู่ที่ไหนสักแห่งในจักรวาลนี้และไอ้คำว่าความเป็นไปได้นี่แหละครับที่เป็นเหมือนเชื้อไฟเลยนะที่จุดประกายให้นักวิทยาศาสตร์หรือแม้กระทั่งหน่วยงานของรัฐบาลเองเนี่ยพยายามออกตามหาคำตอบกันมานานแสนนานเลยองค์กรใหญ่ๆอย่าง NASA หรือสถาบัน SETI เนี่ยนะครับเขาใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดยักษ์เลยนะคอยเงี่ยหูฟังเสียงจากห้วงอวกาศที่มืดมิดมานานหลายปีเลยแต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่ได้ยินกลับมีแค่ความเงียบหลักฐานที่มันจะชัดๆเนี่ยก็ยังไม่เจอสักทีโอเคทีนี้เราพักเรื่องความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ไว้ก่อนแล้วมาเปิดแฟ้มคดีลึกลับกันดีกว่าครับมาดูกันเลยว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มันดังๆแล้วก็เป็นเหมือนเชื้อไฟที่โหมกระพือปริศนาเนี่ยให้มันลุกโชนขึ้นมาบ้างต้องบอกเลยว่าการเผชิญหน้าพวกนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้ง2 ครั้งแล้วก็จบไปนะแต่มันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆต่อเนื่องกันเป็น10 ปีเลยแล้วก็ไม่ได้เกิดที่เดียวเลยนะแต่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกเลยครับจนเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกไปแล้วงั้นเรามาเริ่มกันที่เคสที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยก็ได้ครับย้อนกลับไปที่รอสเวลล์นิวเม็กซิโกปี1947ครับแล้วนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยคือความย้อนแย้งที่มันเกิดขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือวันแรกเลยนะกองทัพออกมาประกาศเองเลยว่าเก็บกู้จานบินได้แต่พอมาอีกวันหนึ่งเท่านั้นแหละเรื่องกลับตาลปัดกลายเป็นแค่บอลลูนตรวจอากาศไปซะงั้นทีนี้เราวาร์ปข้ามเวลากันเลยจากทะเลทรายในปี1947กระโดดมาอีก50 ปีข้างหน้าเลยครับเกิดเหตุการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เกิดขึ้นเหนือเมืองใหญ่ของอเมริกาเลยนะที่เรารู้จักกันในชื่อแสงไฟฟีนิกซ์และที่สำคัญคือมีคนเห็นเป็นพันๆคนเลยครับพอเจอเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้บ่อยๆเข้าเนี่ยแหละครับรัฐบาลเขาเลยต้องหาคำศัพท์ใหม่ที่มันกว้างกว่าเดิมคือมันไม่ได้เป็นแค่ UFO หรือจานบินแล้วไงครับเขาเลยบัญญัติศัพท์ใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้อธิบายปรากฏการณ์พวกนี้โดยเฉพาะเลยการที่มีคนเห็นอะไรแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดคำถามตามมาเป็นพรวนเลยว่าถ้าเกิดว่าของที่เห็นมันเป็นของจริงล่ะแล้วไอ้ผู้มาเยือนพวกนี้เนี่ยเขาเป็นใครกันและที่สำคัญที่สุดเลยเขาไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันแน่แล้วที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับคำให้การของพยานที่มาจากคนละที่คนละเวลาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะกลับเริ่มวาดภาพมนุษย์ต่างดาวออกมาเป็นพิมพ์เดียวกันอย่างน่าประหลาดใจเลยครับแน่นอนครับพอมีเรื่องแบบนี้ก็ต้องมีทฤษฎีสมคบคิดตามมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพุ่งเป้าไปที่สถานที่ลับต่างๆและที่กลายเป็นตำนานที่สุดแบบที่ไม่มีใครไม่รู้จักเลยก็คือArea 51นั่นเองครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากคือมันจะเป็นไปได้ไหมว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี้ยเราอาจจะมองหากันผิดที่มาตลอดเลยคือถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่บนฟ้าแต่อยู่ใต้ทะเลลึกแทนล่ะลองคิดดูสิครับพื้นผิวโลกของเราเนี่ย 70% เป็นมหาสมุทรนะแล้วส่วนใหญ่ก็ยังไม่เคยมีใครลงไปสำรวจเลยพอคิดแบบนี้แล้วเนี่ยไอ้แนวคิดที่ว่าพวกเขาอาจจะอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันก็เลยฟังดูมีเหตุผลขึ้นมาเยอะเลยและแน่นอนครับพอมีคนเห็นอะไรแปลกๆใต้น้ำบ่อยเข้าก็เลยต้องมีคำศัพท์ใหม่เกิดขึ้นมาอีกคำหนึ่งเพื่อใช้อธิบายการพบเห็นวัตถุลึกลับใต้น้ำพวกนี้โดยเฉพาะเลยสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีมีการพบเห็นกี่ร้อยกี่พันครั้งมีทฤษฎีออกมามากมายแค่ไหนเราก็ยังกลับมาที่คำถามเดิมๆคำถามที่มันยังคงค้างคาใจอยู่จนถึงทุกวันนี้สรุปก็คือไม่ว่าพวกเขาจะมาจากอวกาศอันไกลโพ้นหรือจะซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลลึกหรือที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คืออาจจะอยู่ที่นี่แล้วและกำลังเฝ้ามองเราอยู่เงียบๆก็เป็นได้คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าถึงแม้จะยังไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ 100% แต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดนี้เนี่ยมันช่างกว้างใหญ่และน่าคิดตามจริงๆครับและนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อครับถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้แค่เจอหลักฐานแต่เราได้พบกับพวกเขาตัวเป็นๆเลยลองจินตนาการดูสิครับว่าโลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน